สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรม Miracle Deed ธรรมะสำหรับคนงานในพุทธศาสนาก็คืออิทธิบาทสี่ได้แก่ฉันทะความพอใจรักในงานที่ทำพอใจกับงานที่ทำอยู่มีความสุขที่ได้ทำงานที่ได้รับมอบหมายวิริยะความภาคเพียรขยันในการทำงานที่ได้รับมอบหมายหมั่นฝึกฝนตนเองให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพจิตตะเอาใจใส่รับผิดชอบงานที่ทำอย่างเต็มสติกำลังไม่ละทิ้งงานการคันวิมังสาทำงานด้วยปัญญาเข้าใจในงานขั้นตอนและผลสำเร็จในการทำงานคนเราทุกคนเมื่อทำงานก็หวังประสบความสำเร็จในการทำงานทั้งด้านประสบการณ์ทำงานความเชี่ยวชาญในการทำงานการแสวงหาความรู้และเกิดความสุขในงานที่ทำเป็นหลักการที่ง่ายๆที่มา 2,500 กว่าปีแล้วรู้อยู่รู้เป็นและรู้ทำเป็นการทำงานที่ได้ผลดีซึ่งหัวใจพุทธศาสนากล่าวว่าละเว้นความชั่วพึงทำความดีและทำจิตใจให้ผ่องใสในการทำงานเป็นหลักการง่ายๆแต่ผลสำเร็จที่ดีเพราะการทำงานที่ทุกๆคนหวังว่างานคือเงินบันดาลสุขแต่ต้องอยู่ในสัมมาชีพสุจริตถูกกฎหมายเพราะเงินที่ได้มาจากการทำงานเป็นงานที่สุจริตคือความภาคภูมิใจในความรู้ความสามารถที่เราได้ลงมือทำและให้ผลตอบแทนความสามารถของการทำงานทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วเป็นการทำงานของคนปกติทั่วไปในการดำรงชีวิตแต่มีบางคนที่ไม่รักในอาชีพของการทำงานของตนคิดอยากรวยทางลัดไม่อยากทำงานแต่อยากรวยอยากมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายจึงวางแผนอุบาทดังเรื่องที่จะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในครอบครัวของเศรษฐีเมื่อ80กว่าปีที่แล้วเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงมีครอบครัวมหาเศรษฐีทำอาชีพชาวสวนชาวไร่ขายพืชผักผลไม้มีบริวารอยู่ในปกครองประมาณ50คนเศรษฐีมีลูก9คนญาติพี่น้องต่างก็มาขออาศัยทำงานอยู่ร่วมกันเนื่องจากบ้านเศรษฐีนายหญิงเป็นหัวหน้าครอบครัวในการทำงานค้าขายเป็นคนที่ขยันอดทนในการทำงานใจดีมากกับบริวารใจบุญสุนทานชอบสร้างวัดบริวารทั้งหมดอยู่กันแบบพี่น้องไม่มีการแบ่งแยกว่านี่ลูกจ้างนี่คนงานนี่คนใช้นี่พี่นี่น้องนี่คือญาตินายหญิงปฏิบัติเท่าเทียมกันทุกคนให้ความยุติธรรมเสมอส่วนสามีนายผู้ชายคอยช่วยเหลือภรรยาในการทำงานดูแลบริวารจ่ายเงินเดือนนายหญิงยังใจดีปลูกบ้านให้บริวารอยู่เป็นหลังๆสำหรับคนมีครอบครัวส่วนคนไม่มีครอบครัวก็อยู่เป็นห้องเป็นสัดเป็นส่วนของแต่ละคนจนใครๆย่านนั้นอิจฉาความเป็นอยู่ที่สุขสบายของคนงานในส่วนนี้นอกจากนี้อาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์ในสวนมีผักผลไม้อะไรก็นำมาทำอาหารการกินกันสบายๆเก็บที่สวยๆดีๆก็เก็บไว้ขายที่เหลือจากการขายก็เอามากินได้แบบไม่หวงทุกคนสามารถกินได้มีแผนกแม่ครัวคอยทำอาหารเลี้ยงคนงานฟังดูแล้วชีชีวิตราบรื่นสุขสบายไร้ความกังวลลูกๆของนายหญิงก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาววัยรุ่นกันหมดแล้วบางคนแยกย้ายออกไปมีครอบครัวต่างหากเหลือแต่ลูกสาวคนโตและลูกสาวคนเล็กอยู่มาวันหนึ่งคงเป็นข่าวเคราะห์ของครอบครัวเศรษฐีที่ต้องมีเหตุให้ล่มสลายหายนะซึ่งไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นกับคนที่ใจดีใจกว้างมีคนงานชายมาสมัครทำงานเป็นคนทำสวนนายหญิงก็รับเข้าทำงานปกติเหมือนคนทั่วไปแต่คนงานอสรพิษคนนี้ทำงานให้ตายใจได้แค่2-3เดือนก็เริ่มออกลายของอสรพิษทำลายล้างครอบครัวนี้โดย 1. วันหนึ่งนายผู้ชายไม่อยู่ไปดูแลสวนอีกที่หนึ่งไปครั้งหนึ่ง2-3วันจึงจะกลับมาคนงานอสรพิษนี้หวังจะรวยทางลัดย่องขึ้นบ้านไปข่มขืนนายหญิง 2. คืนต่อมาคนงานอสรพิษก็ย่องไปข่มขืนลูกสาวคนโตของนายหญิง 3. คืนที่3คนงานอสรพิษก็ย่องไปข่มขืนลูกสาวคนเล็กของนายหญิงแม่ลูก3คนไม่กล้าพูดต่างอับอายคิดว่าต่างคนต่างไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจนผ่านไปได้สักระยะหนึ่งทั้งแม่และลูก3คนตั้งท้องพร้อมกันเรื่องจึงแดงขึ้นมา
นายผู้ชายรู้เรื่องเข้าก็เลิกกับนายหญิงไปมีภรรยาใหม่เมื่อนายหญิงคลอดลูกสาวออกมาแต่ใช้ชื่อของนายผู้ชายว่าเป็นพ่อส่วนลูกสาวคนโตและคนเล็กคลอดลูกออกมาใช้นามสกุลของคนงานอสรพิษเมื่อนายหญิงคลอดลูกสาวก็นำลูกสาวไปให้ลูกสาวคนกลางเลี้ยงดูแต่โชคดีที่นายหญิงยังมีสติดีอยู่ทำพินัยกรรมยกทรัพย์สมบัติและเงินทองทั้งหมดให้กับลูกทั้ง9คนแบ่งให้เท่าๆกันทุกคนเรียบร้อยแล้วและให้ทุนแก่บริวารทั้งหมดไปสร้างตัวใหม่เพราะนายหญิงจะไม่ทำสวนอีกแล้วลูกน้องทุกคนต่างเสียใจจำใจลาจากแยกย้ายไปส่วนตัวนายหญิงเริ่มต้นกินเหล้าเมายาเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอได้แค่บ้านหลังเดียวเป็นสมบัติของเธอส่วนลูกสาวคนโตก็มีลูก2 คนเป็นชาย1หญิง1หอบลูกหนีคนงานอสรพิษไปตายเอาดาบหน้าสรุปนายหญิงอยู่กับลูกสาวคนเล็กมีลูกกับคนงานอสรพิษ6 คนอยู่ด้วยกันทั้งหมดต่างไม่ยอมทำงานค่อยๆขายสมบัติกินดื่มเหล้าเมากันทุกคนทั้งวันทั้งคืนไม่ช้าไม่มีอะไรเหลือที่จะขายก็ต้องมาเช่าที่ดินคนอื่นเขาอยู่ปลูกกระต๊อบหลังเล็กๆอยู่ตามยถากรรมนายหญิงเสียใจตอมใจตายประชดชีวิตไม่นานเธอก็ตายเพราะพิษสุราเรื้อรังและเธอไม่ยอมหาหมอรักษาเธอใจเด็ดเดี่ยวมากก่อนตายเธอยังสาปแช่งคนงานอสรพิษที่ทำลายครอบครัวของเธอให้ล่มสลายให้กรรมสนองลูกหลานมันทำมาหากินไม่ขึ้นชีวิตครอบครัวให้แตกแยกเหมือนอย่างที่ทำกับเธอคนงานอสรพิษและครอบครัวลูกสาวของเธอต่อมาไม่นานคนงานอสรพิษก็ตายด้วยโรคมะเร็งตับเหลือลูกสาวคนเล็กที่รับภาระเลี้ยงลูกทั้ง6 คนตามยถากรรมพอลูกโตมีงานทำต่างก็แยกครอบครัวไปลูกสาวคนเล็กตายด้วยมะเร็งตับเช่นกันชาวบ้านที่ยังมีชีวิตอยู่ต่างวิพากษ์วิจารณ์ว่าเวรกรรมอันใดหนอทำไมจึงเกิดขึ้นกับนายหญิงผู้ใจดีจากคนที่มีสวนหลายร้อยไร่ต้องมาเช่าคนจนอยู่อย่างไม่มีแม้กระทั่งบ้านจะนอนตายจากคนใจบุญกลายเป็นคนขี้เหล้าเมายายากจนข้นแค้นไม่มีอะไรจะกินชาวบ้านโจษจันกันว่าทำไมผลบุญไม่ตอบแทนความดีที่นายหญิงทำไว้ทำไมชีวิตนายหญิงจึงตกต่ำเช่นนี้ทั้งหมดเกิดขึ้นอาจเป็นเพราะบุคคลทั้ง3ทำกรรมร่วมกันมากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอทำหน้าที่ของกรรมโดยรอจังหวะและเวลาที่ต้องชดใช้อีกทั้งกรรมส่งผมถึงทายาทต้องใช้ดอกเบี้ยกรรมที่คนงานอสรพิษทำไว้โดย 1. ลูกสาวที่เกิดจากนายหญิงกับคนงานอสรพิษพอโตเป็นสาวสวยแต่ชีวิตคู่ล้มเหลวไม่ว่าจะมีสามีกี่คนก็เลิกลาไปหมด 2. ลูกชายลูกสาวที่เกิดจากลูกสาวคนโตกับคนงานอสรพิษเมื่อโตขึ้นมีครอบครัวต่างก็ล้มเหลวในชีวิตคู่ผู้ชายมีเมียมีชู้ผู้หญิงสามีเมียน้อยและเลิกลาไม่ว่าจะมีคู่กี่คนก็เป็นเช่นนี้เสมอ 3. ลูกชายและลูกสาวทั้ง6 คนที่เกิดจากลูกสาวคนเล็กกับคนงานอสรพิษนี้ทุกคนมีครอบครัวชีวิตคู่ไม่ประสบความสำเร็จถ้าเป็นชายเมียมีชู้ถ้าเป็นหญิงสามีเลิกไปมีใหม่ลองพิจารณาดูคนงานอสรพิษทำลายครอบครัวผู้มีพระคุณและลูกสาวของเธอลูกชายและลูกสาวของคนงานอสรพิษทั้ง9 คนชีวิตคู่ล้มเหลวแตกแยกไม่ต่างจากที่คนงานอสรพิษทำไว้เลยไม่เพียงเท่านั้นหลานของคนงานอสรพิษก็มีชะตากรรมเช่นเดียวไม่ต่างกันเลยดอกเบี้ยกรรมราคาแพงพวกเขาโชคร้ายที่เกิดมาเป็นสายเลือดของคนงานอสรพิษที่ต้องชดใช้กรรมด้วยสวัสดีค่ะ